หยุดทุกอย่างที่ทำอยู่ก่อนครับ เพราะนี่คือข่าวใหญ่ระดับประเทศที่กำลังจะกลายเป็นข่าวใหญ่ระดับโลก เมื่อทูตทหารจาก 23 ชาติ ทั้งอเมริกา จีน ฝรั่งเศสกำลังมุ่งหน้ามาที่ชายแดนบ้านเรา คำถามคือ พวกเขามาทำไม แล้วมันเกิดเรื่องอะไรรุนแรงขนาดนั้น ถึงขั้นที่มหาอำนาจต้องส่งคนมาดูให้เห็นกับตา คลิปนี้มีคำตอบ เราจะพาไปเจาะลึกทุกหลักฐานที่รับรองว่ามีคนต้องโป๊ะแตกแน่นอน ดูให้จบนะครับ ก่อนจะไปชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องต้นกล้าแท็กเกิลด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ต้นกล้าแท็กเกิลครับผม วันนี้เรามีเรื่องด่วน เรื่องใหญ่ที่ต้องบอกว่า พลาดไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียว สถานการณ์ชายแดนบ้านเราตอนนี้กำลังร้อนระอุถึงขีดสุด และกำลังจะกลายเป็นประเด็นที่คนทั้งโลกต้องหันมามองครับ เรื่องมันเริ่มจากความตึงเครียดที่ปะทุขึ้น แต่ตอนนี้มันไปไกลกว่านั้นเยอะแล้วครับ เพราะล่าสุดกำลังจะมีแขกกลุ่มใหญ่มาเยือนประเทศไทยของเรา แต่การมาครั้งนี้ไม่ใช่การมาท่องเที่ยวแน่นอน เพราะนี่คือทูตทหารจาก 23 ชาติทั่วโลกครับ ฟังไม่ผิดครับ 23 ชาติจัดเต็มกันมาเลย แล้วไม่ใช่แค่ประเทศไหนก็ได้นะครับ ไล่ชื่อให้ฟังนี่มีแต่ระดับบิ๊กๆทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา ยักษ์ใหญ่จากยุโรปอย่างฝรั่งเศส หรือจะข้ามมาฝั่งเอเชีย ก็มีทั้งอินเดียและจีน โอ้โห แค่เห็นรายชื่อก็รู้แล้วว่า เรื่องนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน นี่คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากๆเลยว่า โลกกำลังจับตาดูอยู่ครับ พวกเขามีนัดหมายกันชัดเจนครับ ในวันที่ 1 สิงหาคมที่จะถึงนี้ จะยกคณะกันมาลงพื้นที่ในฝั่งประเทศไทยของเรา เพื่อมาดูให้เห็นกับตาตัวเองเลยครับคำถามคือ มาดูอะไรคำตอบก็คือ มาเพื่อประเมินความเสียหายที่เกิดขึ้น จากการโจมตีของฝ่ายกัมพูชาครับ การที่นานาชาติส่งตัวแทนระดับสูงเข้ามาสังเกตการณ์ถึงที่แบบนี้ มันหมายความว่า ข้อมูลที่เคยถูกปั่น ถูกบิดเบือนไปก่อนหน้านี้ อาจจะใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไป เพราะตอนนี้ทุกสายตาจากทั่วโลกกำลังจะมาพิสูจน์ความจริงกันที่หน้างานเลยครับ แล้วอะไรล่ะ ที่มันรุนแรงถึงขั้นที่ต้องระดมคนมาดูกันขนาดนี้ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับว่า เป้าหมายที่โดนโจมตีมันคืออะไรกันแน่ และประเด็นที่ทำให้เรื่องนี้บานปลายจนนานาชาติต้องเข้ามาดูเอง ก็คือเรื่องที่น่าสะเทือนใจและน่าโกรธแค้นที่สุดครับ มีรายงานที่น่าตกใจอย่างยิ่งออกมาว่า การโจมตีจากฝั่งกัมพูชาในครั้งนี้ไม่ได้มุ่งเป้าไปที่ฐานที่มั่นทางทหารเพียงอย่างเดียว แต่กลับพุ่งเป้าโจมตีใส่พลเรือนผู้บริสุทธิ์ในฝั่งไทยอย่างโหดเหี้ยม ท่านผู้ฟังลองนึกภาพตามผมนะครับ สถานที่ที่ตกเป็นเป้าหมาย มันคือสถานที่ที่เต็มไปด้วยชีวิตของผู้คนธรรมดา โรงพยาบาลที่ซึ่งควรจะเป็นสถานที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับผู้ป่วยและบุคลากรทางการแพทย์กลับถูกโจมตี โรงเรียนที่ควรจะเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของเด็กๆอนาคตของชาติกลับต้องมาเผชิญกับอันตราย ไม่เพียงแค่นั้นครับ แม้แต่ร้านสะดวกซื้อและปั๊มน้ำมันที่เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของพวกเราทุกคนก็ไม่เว้น สถานที่เหล่านี้มันไม่ใช่สนามรบ มันไม่ใช่ค่ายทหาร แต่มันคือพื้นที่ของประชาชนที่ไม่มีอาวุธอยู่ในมือครับ การกระทำที่จงใจเลือกเป้าหมายพลเรือนแบบนี้ ในสายตาของประชาคมโลก ถือเป็นการกระทำที่ป่าเถื่อน และยอมรับไม่ได้โดยสิ้นเชิง และที่สำคัญที่สุด มันคือการละเมิดอนุสัญญาเจนีวาอย่างชัดเจน ซึ่งเป็นกฎกติกาสากลที่ว่าด้วยการปฏิบัติต่อกันในช่วงสงครามที่ทั่วโลกให้การยอมรับ นี่จึงเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ 23 ชาติต้องส่งคนมาดูให้เห็นกับตาว่า เรื่องที่เกิดขึ้นมันโหดร้าย และละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างที่รายงานไปจริงหรือไม่ แล้วพอเรื่องแดงขึ้นมาแบบนี้ ฝ่ายกัมพูชาเขาแก้ตัวว่าอย่างไง แล้วฝ่ายไทยเรามีหลักฐานอะไรไปสู้กับเขาบ้าง เดี๋ยวมาฟังกันต่อครับ รับรองว่ามีโป๊ะแตกแน่นอน เอาละครับ มาถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอย จุดที่เรียกว่าโป๊ะแตกกันเลยทีเดียว กับคำถามสำคัญที่ว่า ในความขัดแย้งครั้งนี้ ใครเป็นฝ่ายเริ่มก่อนกันแน่
ที่ผ่านมาเราอาจจะได้ยินการกล่าวอ้างต่างๆนานาแต่ตอนนี้คำพูดลอยๆคงจะใช้ไม่ได้อีกต่อไปแล้วครับ เพราะมีรายงานยืนยันว่าฝ่ายไทยของเราได้ทำการรวบรวมหลักฐานชิ้นสำคัญที่มีความน่าเชื่อถือสูงมาก และหลักฐานทั้งหมดนี้ชี้เป้าไปในทิศทางเดียวกันอย่างชัดเจนว่ากัมพูชาคือฝ่ายที่เปิดฉากโจมตีก่อนครับ นี่ไม่ใช่แค่การกล่าวอ้างแต่เป็นข้อมูลที่มาจากการวิเคราะห์อย่างละเอียดครับแต่เดี๋ยวก่อนครับเรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นเพราะมันมีหลักฐานเด็ดกว่านั้นอีกหลักฐานชิ้นนี้ไม่ใช่แค่คำให้การแต่เป็นสิ่งที่เถียงไม่ได้เป็นสิ่งที่เห็นกันจะด้วยตานั่นก็คือภาพถ่ายครับภาพที่ว่านี้แสดงให้เห็นแบบเต็มเลยว่าทหารของกัมพูชามีทุ่นระเบิดสังหารบุคคล PMN2 อยู่ในครอบครองท่านผู้ฟังครับไอ้ระเบิดชนิดนี้เนี่ยมันถูกจัดเป็นอาวุธที่โหดร้ายและไร้มนุษยธรรมมากนะครับเพราะมันไม่แยกแยะว่าเป็นทหารหรือพลเรือนเด็กหรือผู้ใหญ่ใครก็ตามที่โชคร้ายไปเหยียบเข้าก็คือขาขาดหรือเสียชีวิตทันทีด้วยเหตุนี้ทั่วโลกเขาถึงได้ร่วมมือกันสร้างข้อตกลงระหว่างประเทศขึ้นมาเพื่อห้ามการใช้การผลิตและการครอบครองอาวุธชนิดนี้ซึ่งข้อตกลงที่ว่านี้ก็คือสนธิสัญญาออตตาวาครับดังนั้นการที่ทหารกัมพูชามีระเบิดชนิดนี้ไว้ในครอบครองจึงถือว่าเป็นการละเมิดสนธิสัญญาระหว่างประเทศอย่างร้ายแรงนี่คือหลักฐานมัดตัวที่ดิ้นไม่หลุดเป็นการกระทำที่ทั่วโลกต่างประณามและมันยิ่งตอกย้ำให้เห็นถึงเจตนาที่ไม่ดีของฝ่ายนั้นครับแล้วพอหลักฐานมันชัดขนาดนี้เพื่อนบ้านและมหาอำนาจชาติอื่นๆเขาว่ายังไงกันบ้างใครจะอยู่ข้างเราใครจะนิ่งเฉยโดยเฉพาะท่าทีของสองประเทศที่น่าสนใจมากๆอย่างญี่ปุ่นและเวียดนามเดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันครับท่ามกลางสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งและข้อมูลที่สับสนแบบนี้นะครับก็ยังมีข่าวดีๆที่ทำให้พวกเราชาวไทยรู้สึกใจชื้นและมีกำลังใจขึ้นมาได้อย่างมากเลยครับนั่นก็คือท่าทีอันน่าชื่นชมจากมิตรประเทศคนสำคัญของเราอย่างญี่ปุ่นและเวียดนามครับทั้งสองประเทศนี้ไม่ได้แค่นั่งดูอยู่เฉยๆนะครับแต่พวกเขาได้ออกมาแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนและหนักแน่นเลยว่าสนับสนุนแนวทางสันติวิธีของประเทศไทยเราพูดง่ายๆก็คือเขาสนับสนุนการแก้ปัญหาด้วยการพูดคุยการทูตและความอดทนอดกลั้นของไทยไม่ใช่การใช้กำลังความรุนแรงเข้าปะทะซึ่งเป็นการส่งสัญญาณไปยังทั่วโลกว่าไทยเราไม่ได้โดดเดี่ยวครับและที่สำคัญไปกว่านั้นญี่ปุ่นและเวียดนามยังประกาศพร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับเราในทุกๆด้านเพื่อช่วยคลี่คลายสถานการณ์และสร้างสันติภาพให้กลับคืนมาอีกด้วยครับโดยเฉพาะกรณีของเวียดนามนี่ต้องบอกว่าน่าสนใจและมีความหมายลึกซึ้งมากครับเพราะเราต้องไม่ลืมประวัติศาสตร์ว่าในอดีตนั้นเวียดนามเขามีประสบการณ์โดยตรงกับความขัดแย้งกับกัมพูชามาก่อนอย่างโชคโชนเรียกได้ว่าพวกเขารู้ไส้รู้พุงกันเป็นอย่างดีการที่เวียดนามออกมาหนุนไทยในครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การทูตตามมารยาทแต่เป็นการแสดงจุดยืนจากชาติที่เข้าใจสถานการณ์อย่างแท้จริงว่าอะไรเป็นอะไรและใครกันแน่ที่กำลังสร้างปัญหาการได้รับการสนับสนุนอย่างจริงใจจากเพื่อนบ้านที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันแบบนี้ถือเป็นกำลังใจที่ประเมินค่าไม่ได้เลยจริงๆสำหรับประเทศไทยของเราในตอนนี้ครับและนี่ก็คือทั้งหมดที่เรานำมาเจาะลึกและอัปเดตให้ทุกท่านได้ฟังกันในวันนี้นะครับทีมงานต้นกล้าแท็กเกิลของเราจะยังคงเกาะติดสถานการณ์ชายแดนนี้ต่อไปอย่างใกล้ชิดและจะนำความคืบหน้ามารายงานให้ทุกท่านได้ทราบอย่างแน่นอนครับถ้าเพื่อนๆชอบและอยากเป็นกำลังใจให้เราฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับและที่สำคัญกดติดตามช่องต้นกล้าแท็กเกิลแล้วกดกระดิ่งไว้เลยจะได้ไม่พลาดความมันแบบนี้อีก